สิดูสิแม่นั่นน่ะแล้วเคนอยากเขาทำอะไรกันตรงนั้นอ่ะ ถามแม่ไม่เห็นรู้เรื่อง นั่นอ่ะเสียงก็ทุบอ่ะมองบรรยากาศเซ็นทรัลรัตนาเขากำลังก่อสร้างนะคะน่ะต้นไม้นะเขาเอาไปไว้ตรงนู้นแล้วนู่นเหรอเห็นไกลๆไหมเดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ๆเห็นต้นไม้ไกลๆยังแล้วก็มีเครนจะมองเห็นเครนนะครับมีดินมีตรงนี้โอ้โหไปขอเป็นเท่านี้นะครับบ๊ายบาย